สวัสดีค่ะป้านันโฟวันนี้มาทำที่ติดพวงกุญแจง่ายๆด้วยไหมพรมและไหมปักอุปกรณ์ตกแต่งที่มีก็มีกระดุมลูกปัดโบที่ห้อยแบบต่างๆเรามาดูกันเลยค่ะ